ซอนลีหนูน้อยหมวกแดงจังเป็นตาแพงอยู่ที่ตาดให้ทุกวันเขาไม่ไปไหนอยู่ที่ตาดให้เลี้ยงวัวทุกวันตื่นแต่เช้าไปเกี่ยวข้าวในนาอยู่ตามภาษาชาวนาสุขใจที่นาไม่มีมากมายท้องนาไม่มีมากมาย20กว่าไร่พอได้เกี่ยวข้าวกิน40ปีเวลาผันผ่านจังสุขสำราญสุขแสนอาภิรมย์พายเรือหาปลามาต้มไม่เคยคืนขมขายปลาหมดทุกวันลุงซอนเป็นจิตอาสาร่วมใจพัฒนาอ่างเก็บน้ำตาดไห้ชีวิตนั้นช่างสุขใจอยู่ที่ตาดไห้เพราะใจรักจริงลุงซอนจิตใจดีงามไม่เคยหยาบยามโคตรโกงผู้ใดทำนาได้ข้าวมากมายทำนาได้ข้าวมากมายลุงสอนเก็บไว้แบ่งให้คนกินลุงสอนมีความซื่อสัตย์งานบ้านงานวัดไม่เคยทอดทิ้งรักใครลุงสอนจะรักจริงรักใครลุงสอนจะรักจริงไม่เคยทอดทิ้งปริ้นป้อนคารมดวงใจลุงสอนคนนี้ขอมอบชีวิตไว้ที่ตาดให้ไม่เคยคิดอยากได้โล่ใดๆไม่เคยคิดจะเอาอะไรชีวิตผ่านไปเลี้ยงวัวเฝ้าอ่างพอแล้วหนูน้อยหนูน้อยหมวกแดงไม่เคยครั่งแคร้งกับชีวิตใครเมตตาปราณีมากมายอยู่ตาดไห้นั้นช่างสุขสบายชีวิตมีความหมายเพราะเป็นจิตอาสา